วัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับคลิปรีแคปของ Final EP Love of สีลมนะจ๊ะใช่ใช่แล้วแล้วไงจ้าชื่นมื่นถ้าอีพีไอเราก็มาสุดท้ายไม่ลุ้นเนาะ ชื่นมื่นก็จะบอกว่าอะไรล่ะจ๊ะใจเย็นนะจ๊ะ ไอเราก็มานั่งลุ้นเนาะตอนแรกว่าพ่อจะลงท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเอออ๋อสรุปก็คืออืลงพ่อมแม่ด้วยใช่คือก็ไม่ได้ท่าไม่ยากมากเท่าไหร่ อืมสาเหตุที่พ่อยอมลงเพราะแม่ขึ้นอืม ถ้าเออแม่ไม่ขึ้นจริงพ่อไม่มีทางลงเลเออยจ้ะก็คือถ้าเพราะปกติเราจะไม่เห็นแม่จะเถียงอะไรพ่อเนาะถูกเอออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาวันคือนี้ปุ๊บแม่แบบแม่ต้องยอมแม่ต้องขึ้นขึ้นแล้วอะอืมเออเพราะถ้าเกิดสอย่าง มมุติว่าถ้าเกิดไม่ยอมแม่อาจจะไม่มีข้าวกิน แล้วอย่างที่เราคิดแหละเนาะเราเข้าใจแม่แหละเพราะว่าอ่านางเป็นแม่บ้าน100%เนาะอะไรอย่างเงี้ยอือืมมเออแม่บ้านนางก็เลยอาจจะทำแบบเอ้ยกูไม่น่าจะมีปากมีเสียงได้เพราะว่าสามีทำงานเลี้ยงตัวเองก็อือยู่ในมบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่พอถึงเวลาเข้ามาปุ๊บพอลูกเรื่องลูกกันเนาะแต่ว่าแม่ที่แม่บอก็กอะถ้ามองมาตั้งจำเป็นต้อนานแล้วเนอะงทะเลาะถ้าจำเป็นต้องทะเลาะก็ต้องทะเลาะอย่างที่แม่บอกเพราะแม่มองคือความสุขของลูกไง ใช่แม่มองคือความสุขของลูกแต่อืเพียงแต่พ่อกำลังมถามว่าความสุขของใครในการที่จะต้องแต่งกับคนนู้นคนนี้ไงอืความมสุขของลูกคือความสุขของพ่อตอนแรก ถูถูก แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นแล้วนะว่าคนรับมรดกตัวจริงคือใครอันนี้ค่อนข้างชัดเจนมาก สิงโตน่ารักมากใครจะไม่หลงเอาจริงแต่นางน่ารักจริงนางเป็นน่ารักมาเด็กที่แบบกรู้ความแป๋วด้วยแล้วก็แป๋วนางเป็นเด็กรู้ความมากอืมแล้วแบบยิ่งพ่อแม่พี่กีดคือแบบเข้าใจว่าอยากมีหลานอือืมมเรายิ่งถ้าเจอแล้วมีแบบนี้คือหลานทันใช้เลยอ่ะโอ้โหสำเร็จรูปสำเร็จรูปจริงก็ถึงบอกว่านี่แหละเจ้าของมรดกตัวจริง ถูก ไม่แล้วแบบฉลาดด้วยนะแบบอะไรนะมีนาฬิกาเหรอในการคืออะไรโทรศัพท์ไงอ่ะเอมันก็อ๋อเหรอคือโทรศัพท์เลยก็ก็เป็นโทมีอะไรปุ๊บรศัพท์เหรอก็คือเป็นนาฬิกาเป็นโทรศัพท์ก็คือมีอะไรปุ๊บก็กิ้งแล้วก็โทรไดเรกได้เลยไงอ่าเอาเบอร์ปู่กับย่าไงเห็นปะเออฉลาดมากนี่แหละ เรียบร้อ ยทำดี จะไปไหนเสีย รายชื่อในมรดกคือไม่มีชื่อพิกิจแล้วนะเปลี่ยนแล้ว สั่งทนายแก้มรดกแก้เอพินัยกรรมอนะ ถูก โอ้โหแล้วชุดตอนใส่เอี้ยมอ่ะชุดน่าเด็กเอารักที่ไหจริงๆนะนเวลาเด็กแต่งใส่เอี้ยมมันโคตรน่ารักเลอืยอ่ะมแล้วใส่เนี่ยไอ้โบว์ผูกกระต่ายอ่ะน่ารัหูกระกต่ายโอ้โหเรายังชอบเลยอ่ะว่าดูไปแล้วก็ยิ้มไปไม่คือเรานางต้องเห็นพัฒสนิทกับนาการพวกของน้องนางนะนางต้องสนิทกับพวกภูมิกับอัพมากเลยนะดูนะว่าอืม หมายถึงในชีวิตจริงน่าจะเป็นแบบที่รักของในกองเลยอ่ะอืเพราะว่ามเพราะว่าเอาปกติเด็กมันไม่เขาเรียกอะไรมันไม่เชื่อคนที่มันไม่สนิทเท่าไหร่ไงอ๋อแบบมันไม่ได้ไม่ง่ายไงอย่างเงี้ยไม่สีอ่ะเหรอให้อ้ำให้อะไรอย่างเงี้ยให้เรียกเงี้ยคือเด็กมันหันไปมองแล้วมันเรียกเลยแล้วเด็กอายุอืขนาดเนี้ยมมันยังคอนโทอืรลให้มมันทำอะไรนู่นทำอะไรนี่ไม่ได้ไงแต่อันนี้คือเห็นปะล่ะทำด้วยหมมันก็ดเลต้องใช้เวย ลาเบลนไงถ้าเป็นเด็กบางคนเห็นไหมที่เราเห็นถ้าอายุประมาณอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเด็กมันจะมองคนอื่นน่าจะเป็นแม่ตัวเองหรืออะไรเงี้ยแม่จริงๆอืที่เลี้ถูยงอะไรกเงี้ยแบบตอนเล่นละครเด็กเหมือนตัวเท่านี้อย่างที่บอกแหละมันยังไม่มีใครควบคุมสั่งให้มันทำนู่นทำนี่ได้ไงอะไรเงี้ยคือต้องใช้แต่ความพยายามอันนี้คือดูแล้วเหมือนสูงแล้วกันมันโดนสองคนนี้เลี้ยงมาเหมือนน้องมันโดอืนสองคมนเลี้ยงมามาจากประสบการณ์เลี้ยงหลานทำให้ตัวติดอืมเลยนะไม่มีทางได้รับความร่วมมือใช่ก็จริงจริง นางจะแบบไม่สนิทใจมาให้โอนี่เนาะเวโยให้เนี่ยงอแล้วแงเนี่ยใให้ดไปเช็ดปากปู่เช็ดปากปู่ปากเลอะเช็ดปากให้ปู่หน่อยอย่างเงี้ยหันไปๆก็เช็ดเช็ด เลยอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะน่ารัก แต่ก็มีนะแบบเด็กบางคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ากับคนได้ง่ายไม่ค่อยกลัวคนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบใช่ไงก็ได้อยู่คือส่วนหนึ่งไอ้ไม่กลัวคนก็เรื่องหนึ่งแต่สามารถ directing ที่สามารถทำนู่นเทำนี้ได้ด้วยออเนี่ยมันอ่ยิ่งกว่าาไงอืนึกออกมมาแล้วให้เรียกป้าป๋าพ่ออย่างเงี้ยจุกอืม
น่ารัเรียกกพ่อยังยากเลยนะบอกให้เด็กเรียกคนอื่นว่าพ่อสอนให้เออเด็กเรียกเออพ่อมันยังยากเลยน่ารักจังนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งฉันว่าเป็นอีกปัจจัยที่พ่อพิกิจจะยกมรใจดกให้ อ่อนใจอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงกระซิบพายกระซิบของอ๋อคนรอบข้าอันนั้นคืองเสียงพายกระซิบดังมากถ้าลองพายกระซิบมีเรื่องพูดแบบซุบซิบนินทาซุบสิเอาละซิบนินทานะจบไปแล้วอืมจบพ่อไม่เอาด้วยอันนี้ดัแม่นแบบจ้างมาพูดแต่เรื่องดีแม่จ้างมาแล้วสองคนนั้น ๆ สองคนคือนั้นแม่คือช่วยหน่อยช่วยฉันหน่อยเนี่ยเอาเงินใส่แต่มือด้วยลึกๆนะเขาพยายามมองหาด้วยแหละว่าเขาจะเอาอะไรมาลบล้างความรู้สึกภายในใจอืจริงมๆอ่ะเพอืราะว่ามก็อย่างนั้นแหละสังเกตได้ก็คือมันเป็นหลังจากที่ตีกับแม่เสร็จแล้วเห็นปะล่ะมันเป็นความลำบากใจของเขานะรู้เขานะคิดเป็นความนะคิดความเยอะความสุขของลูกใช่ไม่ใช่ไม่รู้พอเริ่มรู้สึกได้แต่เพียงแต่ตัวเองก็ยังมีหน้าอยู่วันยังค่ำไงอืมเพอีกอย่าราะฉะนั้นมันก็ต้องงหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าโอเค ก็น่าจะต้องห่วงอนาคตลูกตัวเองไงเพราะไม่รู้อัอืนนี้มันจะมมาโดอย่างที่นซุบซิบนิเอานทาจริงๆอีกพูดกันตามตรงไม่รู้ว่าจะมาหลอกลูกเราหรือเปล่าเพราะเว่าออด้วยฐานะลูกหรือเปล่าด้วยก็ไม่รู้อะไรเอย่างนี้ไงออใช่ไหมเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าพื้นฐานของวายุมันก็คือบ้านมันไม่มีตังค์อ่ะ เออแต่แบเออบก็กลายเป็นชุมเด็กชนอยู่รางวัลในสเด็กประกวดลัมอยู่ในชนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในชุมชนสลัมก็ต้องคิดไปก่อนว่าเอ้ยมาอืมก่อคนรวยเพื่ออะไรเราก็ไม่รู้ไงนึกออกปะอืมเขาอืก็ไม่ผิดที่มเขาจะคิดแบบนั้นน่ะถูกอืมเพราะว่าสมัยนี้อ่ะเราอย่าไปมองโลกในแง่ดีเยอะอ่ะนึกออกปะอืมแต่อย่างน้อยก็แต่เราดันแบบก็ต้องยอมมีผลว่าวายุงาเก่งนะนอืมมีอนาคตคือความรักเรียนของวายุแหละอืมอืมอืมเนอะแล้วดูรีซอสที่แบบงานประกวดก็ชนะเอพอร์ตอโฟลิโอตัวจบก็สวยโอ้โหแล้วดันมีแล้วดูแล้วดันมีทำบ้านเอง มีคนพูดมีคนนี่อีกว่าเอ้ยอนาคตไกลอืเนี่ยมเด็กคนนี้นู่นนั่นนี่อะไรให้ได้ยิอืนเขาว่าม อย่างน้อยๆอ่ะเขาไม่มีเงินแต่เขามีอนาคตแล้วอะตอนเนี้ยเออแล้วก็แบบพอเป็นอินทีเรียเป็นดีไซเนอร์อย่างเงี้ยแล้วอืมันออกมามแล้วแบบมีโปรไฟล์ของการชนะประกวดเอออืมันคือมมันคือเครดิตที่ดีเลยอ่ะแล้วตรงตำแหน่งเขาเรียกอะไรอ่ะอาชีพนี้สร้างเงินมหาศาลไม่ได้น้อยเลยอือินทีมเรียเหรออืมไม่น้อยนะทำไมจ๊ะฉันไม่แล้วนี่สิ่งที่ในรีโนเวทมันเป็นที่ทำงานของพ่อด้วยป่ะนะน่าจะเป็นที่ทำงานเงินใดๆสักที่เออหนึ่งแล้วเขาเห็นตลอดไงทีนี้เออผลงานเขาเห็นเลยอ่ะเห็นตามตาด้วยอะไรเงี้ยคืออืมคือหูผึ่งก็ได้บอกว่าชนะประกวดมาแล้วอะอืมอืเออมจริงใช่ไหมแล้วก็ก็มีเสียง คือให้ดูดียังเรียนไม่จบเลยแล้วมาได้รับโครงการใหญ่เนี่ยรีโนเวทอันเอเนี้ยอที่เขาอยู่ที่เขาเห็นนะน่ะแสดงว่าต้องมีฝีมือจริงไม่งั้นทางถูนี้ก็กคงไม่คัดมาให้นัถูกศึกกษาที่ยังเรียนไม่จบอ่ะมาเป็นคนมาประกวดชนะเอออืมแล้วมันจะเป็นโปมารไฟอืล์ใหญ่มมากเลยอ่ะอันนี้อืมชอบนะเพราะว่ามันทำให้ตัวละครมีสตอรี่เยอะขึ้นแล้วก็มีภาพที่สวยขึ้นอืมอืมเพราะว่าก่อนหน้านี้พ่อรับรู้แค่ว่านางเป็นบาร์โฮสไงเออใช่เอแล้วพอไม่รู้มีตัวเลยว่าเป็นนี้เห็นปะเด็กสถาปัตย์ เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีตรงนี้แล้วก็บอกว่าบาร์โฮสไม่ได้ทำแล้วครับนู่นนี่อืมอ่ะไม่คือเอาก็ยิ่งเราต้องพูดกันตามวางใจตรงเนาะเราก็อย่างที่เราพูดแหละพ่อคิดว่ามันหลอกลูกเขาไงอืมอืมอย่างเดียวเลยเขาคงคิดอย่างนั้นก่อนหน้านี้เขาคงคิดว่ามันหลอกเงินน่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พอเห็นภาพจริงก็คือพอรู้เรื่องจริงเออพอมันก็ปลดไปรู้เรื่องหลายล็อกพอรู้เรื่องสตอรี่ว่าที่เขาต้องมาทำอาชีพนี้เพราะว่าเขาไม่มีเงินอืมที่จะส่งเสียตัวเองเรียนที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวเพราะว่าที่อืบ้านไม่มีใคมรที่จะมาเป็นเสาหลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็ไปออกคือแต่ แบบเรือนหอมันเริ่มจากที่พ่อเริ่มเปิดใจด้วยเนาะคืออืถ้าพ่อมไม่เปิดเลยอ่ะยังไงไม่ว่าจะข้อมูลอะไรคือมาถ้ายังพ่อเป็นตูก็ไม่รับดเหมือนกับตอนต้นอีพีนะ เออเออคืออันนี้ก็มันก็อยู่ดีอ่ะอย่างน้อยๆพ่อก็ยอมให้เข้ามาในพื้นที่ของเขาอ่ะเพื่อที่อืจะเรียมนรู้กันและกันไปถ้าแบบเหมือนตอนแรกเหมือนที่เจกว่าพ่อปิดประตูใส่เลยไม่ว่ามึงจะเอาเหตุผลอะไร108มาตีกับกำแพงกูไม่มีทางแตกอะอะไรอย่างเงี้ยอืก็ต้องทำใจมไปก็ต้องอยู่กันไปแบบนั้นน่ะเพเออราะว่าแต่ถึงอันเนี้ยคือจุดหนึ่งเราก็เห็นว่าวันเนี้ยพี่กิจถึงจุดที่ว่าเลือกความสุขให้ตัวเองเออแล้วเอออ่ะอืใช่มคือไม่ก็ไม่สนพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเนาะที่บ้านคือถ้าคือแบบไม่เอาถ้าแล้วถ้าในมุมมองแบบบ้านพ่อที่เขาเรียกอะไรอะอายุเยอะหน่อยเจเนออืมเรชัน X อย่างเงี้ยอืม
มันก็จะรู้สึกได้ว่าแบบทำไมมึงเลี้ยงลูกภาษาอะไรอ่ะ อืม อืม มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นนะว่าเลี้ยงได้แต่ตัวถึงเวลาสุดท้ายมาเนรคุณพูดก็ถึงอะไรไม่เคยฟังอะถ้าไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงอ่ะก็โดนย้ายจริงๆนะลุงเชื่ออะไรอย่างนั้นถูกถ้าเป็นอย่างนั้นนะโดนย้ายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่นู่นชายแดนเลยนู่นมั้งเพื่อให้ถูกไหมล่ะอย่ามันงน้อยๆก็ให้ห่างกับอีเนี่ยอีคนอืเนี้ยมอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วมันทำได้สุดท้ายจริงไง ยายตามไปนะแฮปปี้เลยอยู่ชายแดนพ่อไม่ตามมาดูด้วย ก็อืเอาง่ายๆก็มคือเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเอาไปฝังอ่ะเหมือนเอาอืลูกตัวมเองไปฝังไว้ตำแหน่งก็ไม่มีทางได้ขึ้นแล้วอ่ะอีพวกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยหมดอนาคตแต่นี้ยังดีเนาะแฮปปี้เนาะก็อย่างที่บอกแหละเขาก็ยอมปลดล็อกประตูให้นิดนึงให้เดินเข้ามาได้แค่นั้นนะมันแล้วอืทีนี้มมันก็ค่อยเปิดประตูมันก็ค่อยอ้าออกเองอะสเต็ปมาได้ด้วยแม่แง้มให้ก่อนแม่เป็นคนไขแม่เป็นคนเอาแม่กุญแจสำรองมาไข เอไม่ค่ะอแม่เอาขวานจามค่ะ อย่าบอกว่าแม่ไขประตูไม่ใช่นะแม่นี่ขวานจามแม่เอาขหาไว้วานมาจามก่อนเลยล็อกออกเลยใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นยังไงจริง ก็ต้องเปิดคือเราก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะตอนที่เราดูมาเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่แม่จะตะบะแตกอ่ะอืแม่จะมแบบตะบะแตกสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยอย่างที่เราบอกอะพอถึงเวลาปุ๊บอ่ะโอ้ยจากผู้หญิงจากเมียที่ไม่เคยแม่บ้าแบบว่านเออไม่เคยเถียงไม่เคยขึ้นเสียงกับกูเลยอยู่ๆวันนี้มาเอแล้วก็อต้องรู้สึกมั้งแหละว่าอ้าวสิ่งที่กูทำมันไม่ถูกจริงปะวะเพราะเมื่อก่อนใช่เมียมึงดีเป็นแต่ที่อย่างนี้สำคัญคืออะไรอย่างเงี้ยคำตอบมันชัดมากคือแม่โฟกัสที่ลูกเอไม่ได้มีอะไรใช่ที่เป็นตัวเองเลย ใช่ คือมันแล้วเทียบให้แม่เป็นตัวประเห็นเลยเนาะสานเลยว่าคือตอนเนี้ยความสุขของลูกคือสำคัญที่สุดมันใช่ต้องถามกับเหมือนถามกับผัวเนาะเออหรือว่าแล้วสิ่งที่คุณให้ลูกไปเนี่ยมันเป็นความสุขของลูกหรือเปล่าอืมอืมแล้วแม่เหมืมันอนเป็นตัวประเป็นความสุขสานทั้งของพ่อค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยอะเคลียร์พ่อเสร็จปุ๊บมาเคลียร์ลูกบ้างแต่ลูกวีนเลยเห็นหน้าแม่ เออลูกเห็นหน้าแม่ลูกวีเลยแม่ ลูกวีนเลยแม่มาทำไมอ่ะเออแม่จะมาแม่ก็น่าจะบอกผมก่อนใจวีนเลย คือคิดว่าจะมีเรื่องไง เย็นๆลูก เขาใจมาดีเย็นลูกลูกคือเอาจริงๆก็คือคุยกันก่อเขานั่งเล่นนกับหลานอยู่เห็นไหม เออ เขาไม่ถ้ามีได้มาเดินเรื่องป่านนี้ต้องไม่มีเสียงแวได้มายืนชี้ดๆหน้าไปแล้วด่าไม่ได้มายืนชี้หน้าด่าช็อตหนูเขาใจคงไม่เข้าเย็นมาในบ้านก็พูดยืนอยู่หน้าเอบ้าน เออ พอมาถึงปุ๊บทำให้แม่ของวายุคือแบบเกรงกีเดสเลยโอ้เอเอาอกินข้าวก่อนค่ะกินข้าวก่อนแต่เรื่องนี้พอเนี่ยเป็นมาหลังๆแล้วแม่วายุตั้งแต่กลับตัวได้นี่คือแบบอืมดูเป็นแม่แฮปอะปี้เป็นแม่แบบมีควาเขาดูมสุขเป็นแม่มีความที่ใส่ใจสุขเนาะเออ เขาดูมีความสุขขึ้นเยอะและกลายเป็นครอบครัวแบบมีความสุขเลยบ้านอบอุ่นไปเลยสว่างขึ้นครอบครัวอือบมอุ่นเลยเนาะถึงจะไม่มีพ่อเห็นไหมอืลูกสาวก็มผัวก็ไม่มีเขาเรียกอะไรลูกเขยก็ไม่เออยู่แต่ครอบคอรัวกลายเป็นครอบครัวอบอุ่นมากเลยใชใช่่มีสิงโตแล้วทุกคนให้ความรักถูกกันแฮปปี้ ถูกมันมีแล้วยิ่งมีศูนย์กลางของฝั่งบ้านใหม่ไงนู้นมาอืร่วมอีกมยิ่งแฮปปี้ไปใหญ่เลยก่อนหน้านี้สิงโตคือคนที่เป็นถูกต้องการอืม ถูกไหมแม่ก็ไม่เอาแม่สิงอืโตก็ไม่มเอาอืมใช่ไหมเหลืออยู่แค่วายุอยู่คนเดียวแต่วันนี้ตอนสิงโตนี้กลายเป็นถูกลายล้อมเลยเป็นไงล่ะใช่น่ารักชอบที่อะแลนด์สวยแฮปปี้ดีเอออืม แลนด์สเวยแลนออด์สวยแลนด์ได้นดีอกจากแลนสวยแล้วผู้ผู้หมวดต้องเรียกว่าสารวัตรแล้วสิสารวัตรแล้วสิสารวัตรก็เต้นสวยเหมือนกัน ฉันชอบที่พ่อก็เต้นด้วย เออ คือคนเป็นหมดอื่นนะฉันเลยอ่ะ คนอื่นฉันยังไม่ตกใจเท่าพ่อมันนะยืนเต้นเออยู่ อใครไปบังคับคุณพ่อมาเต้นหรอชอบแบบชอบแต่เต้นท่าแต่เดียวกันชอบนะหมดเลยอ่การปิดจบะเพราะว่าเรื่องนี้มันประเด็นชูโรงของนางก็คือการเต้นของพวกบาร์โฮสเขาเนาะใช่อือะไรอย่างเงี้ยมแล้วพอมันมาปิดจบด้วยการมันเปิดปิดด้วยการเต้นจากเริ่มจากบาร์โฮสแล้วอยู่ๆก็สลับซีนมาเป็นที่กองอย่างเงี้ยมันน่ารักอ่ะ เก๋ดีจริงเออมันจเก๋ริงแล้วคือยืนเต้นกันทุกคนเลยคือเหมือนเอานักแสดงทุกคนมารวมไว้ตเออรงนั้นนะเนาะมาเต้นแล้วก็มายืนเต้นอะไรเงี้ยแต่แถมจะมีคุณพ่อด้วยนี่แหละฉันตกใจ ก็สองสถานที่ไงบาร์โฮสของลูก ขยุคกับองวายุออฟฟิศเอาฟิตขออฟฟิศองพิกกี้เต้นกันหมดเลย
เลิศเอ็นดู ชอบ เออ แล้วก็จบด้วแล้ย ว ทะเบียนสมรส เอ นี่ อ ก็คือมาเซอร์ไพรส์ แฮ ไอ้ ป ตอนแรก ปี้ ที่เราเห็นว่าข อ่ะ ยิบตา นี่คือ เอ๊ะ อื จะอะไร ม วะ จะหลอกอะไร เออ แกล้งอะไรพ่อแม่กันวะ อ๋อ จะเซอร์ไพรส์ว่าไปจดทะเบียนกันมา เออ ไอ้ แต่ เราก็ สีมัน เรา ดู ก็คิด อุ่ เห น มือนที่เจ แส กบอก ง อะ อุ่น บอกว่าถ่ายรูปแต่แกล้งถ่ายวิดีโอแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย คิดเหมือนที่เจกพูดอะ อ๋อ สรุปแล้วไม่ใช่ สรุปแล้วคือถ่ายวิดีโอตั้งแต่แรก เพื่อจะอวด แป๊บ เนี่ พื่อที่จะอวดไอ้นี่ อวดทะเบียนสมรส อืม เลิศ เนี่ยก็แฮปปี้ แล้วก็ไม่ทิ้งตัวละครสักตัวหนึ่ง พี่มายก็กลับมา เสีย อื ดายเนาะ ไม่ ม เอาตัวแทนพี่มายมาโชว์ด้วย มาอวดด้วยเนาะ ฉันอยากรู้เลยว่าใคร เออ ตอนแรกลุง เนาะ ก็คิดนะ ตอนที่เปิดเรื่อง เปิด EP มาลุงก็คิดว่า เขาจะเอามายกลับมาไหมนะ ก็มาเนาะ เพราะว่าอยู่ดีๆ คือนางหายไปแล้วก็หายไปเลย เอ ไง นึกออกเปล่า? เหมือนจะทิ้งตัว นาง ละครแบบสะบั นา ด งอ ตู ก ด หัก ก็ แล้ว ใช่ ก็ เร คื ื่ อ อง หายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย จากที่แบบ ถอดใจจากวายุไปปุ๊บ นางหายไปเลย อยู่ๆ ก็กลับมา แล้วก็มาบอกว่า อ๋อ ที่หายไปก็คือไปมีแฟน อืม ก็โอเค ตอน Move แรกนึก on ว่าแบบ จะเปิดตัวแฟนมาเป็นคู่ของทะเลที่จะมีเรื่องตอะไร่อ อ ๆ ย่า ไป งงี้ เนาะ อะไรอย่างงี้ ก็คิดเป็นแบบนั้น แต่คือ แล้วตัวละครนี้มันเป็นคนดีอะ นึกออกเปล่า? อืม จริ กรง เขียว เรา จะ ก็ ตาไม่ได้อยากให้ ย มันหายไปอะ อะไรอย่างเงี้ย เข้ามานิดหนึ่ง มันก็โอเค อะไรอย่างงี้ ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นด้วยคะ? ดัดจริตอุ๊ย คเส่ียงะ ปกติ ค่ะ อีต ไม่ อ มี แหล อะไรเลย ต้องใช้เสียง อะไรนะ พี่จตุรงค์ อีตอแหล ต้องให้ป้ามาทำ ต้องป้าต้องทำ ป้าถึงจะทำเหมือน เออ เนาะ เนี่ยก็เสีเนายดายะ แทน ก็ ป้าเนาะ สุดท้ายก็แฮปปีเอนดิง ดี จบแบบสมบูรณ์ ลู ดี กยุ อื ก็มีความ ม สุข ทุกคนมีความสุข เราคนดูก็มีความสุขนะถจ๊ะ ูกต้ ถูกต้อง ถูก จ้ะ ต้องเนาะ เนาะ ก็ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ สำหรับการติดตามพวกเรามาจนถึง EP สุดท้ายเลย Final EP นแล้ะวก็ ค ขอ รับ โทษ แลอ้ีวกกที็ หนึ่งที่ EP นี้มาช้านิดหนึ่ง มาช้านิด ใช่ หนึ่ แล้ ง ว เน จ้ะ าะ อืม ใช่ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเรื่องหน้า ๆ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครั ครับ บ กับพวกเรา Channel Fanboy จ้ะ วันนี้ Love of สีลม Final EP Recap จบแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ส ครัวัสดีครับ บ บ๊า บาย ย